2นะคะกำด้นด้านซ้ายจุดที่3แนวหูนะคะดอกไม้นะคะจุดที่4จะอยู่ฝั่งมือจริงๆแล้วอยู่ข้างหลังก็ได้แล้วไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจุดที่5จุดกำด้นนะคะเรามาเริ่มจุดที่1นะคะมือขวากดที่กำด้นข้างขวานะคะข้างกำด้นข้างขวาโดยขาซ้ายตั้งนะคะขาซ้ายประคองด้านข้างนะคะกดไปจุดละ10 วิจุดที่2นะคะมือซ้ายกดข้างด้านซ้ายเปลี่ยนขาตั้งเปลี่ยนมือประคองนะคะจุดที่3เปลี่ยนเหมือนกันเปลี่ยนมือกดนะคะชี้ขึ้นด้านบนนะคะเปลี่ยนมือประคองจุดที่4เปลี่ยนมือเหมือนกันเปลี่ยนมือเปลี่ยนขาตั้งเปลี่ยนมือประคองนะคะส่วนจุดที่5จุดสุดท้ายจะเป็นกำด้นนะคะจะมีบุ๋มๆตรงนี้ตรงกลางนะคะก็เอามือไปประคองหน้าผากทางไว้10 วิครบแล้วค่ะ